ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับโอเคสวัสดีทุกๆคนครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมหนึ่งในเกมอินดี้ที่เคยมีคนรีเควสต์มานะครับผมตัวเอ่อชื่อว่าเกมอะไรนะ Asteria ป่ะเดี๋ยวดูชื่อเกมแป๊บ Adas น่าจะอ่านว่า Adastra นะครับผมตัวเกมนี้มันจะเป็นแนว Visual Novel นะฮะตัว Dialog ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแล้วก็อาจจะมี Adult Content ซึ่ง Adult Content เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีฉาก18บวกมากน้อยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะมีฉากวาบวิวมากน้อยขนาดไหนนะฮะแต่ที่แน่ๆเนื่องจากอันนี้มันจะเป็นแนว Visual Novel เราจะค่อยๆไปหรือว่าจะไปกันเร็วๆดีกว่ากันนะถ้าเกิดจะค่อยๆไปก็คือจะค่อยๆอ่านแล้วก็ค่อยๆแปลให้ฟังครับซึ่งมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าปกติน่าจะ 2-3 เท่าได้หน้าจอมายังทำไมหน้าจอไม่ขึ้นวะตอนแรกว่าหน้าจอนี่ไงหน้าจอขึ้นแล้วโอเคฮะก็ในเรื่องคร่าวๆลองไปได้ลองเล่นมาแป๊บหนึ่งกลับไปดูตามเพจต่างๆมันก็จะเกี่ยวกับการออกสำรวจนะฮะแล้วอยู่ดีๆก็ไปโผล่ไปโผล่อีกมิติหนึ่งหรือโลกหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะฮะซึ่งโลกนั้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยสัตว์นะครับผมอ่เกมน่าจะออกเป็นแนวน่าจะเหมือนเกมจีบหนุ่มนะฮะออกเป็นแนวเกมจีบหนุ่มซะมากกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เท่าที่เช็คมาน่าจะออกเป็นเกมแนวจีบหนุ่มนะฮะโอเคใครที่มากันแล้วนะครับผมสวัสดีทุกๆคนนะฮะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมอยากจะให้เล่นเป็นแบบไหนกันอยากจะค่อยๆอ่านค่อยๆแปลหรือว่าจะรีบไล่ไปตามเนื้อเรื่องเร็วๆนะฮะแบบไหนกันเร็วรีบบอกกันก่อนที่จะไอ้นี่ฮะจะดำเนินการกันต่อเซลฟ์ไวซิ่งสามารถพากย์ได้ด้วยเหรอ self voicing mode speech synthesis is used to read out text and auto interface element is intended to make the P game accessible to the vision impaired. The self-voicing mode can toggle by press V when self-voicing mode keyboard navigation อ๋อมันเหมือนใช้ระบบมันเหมือนแบบ text to speech นะฮะก็คือว่ามันจะมีตัวระบบที่คอยจับเวลาเราพูดว่าตรงตาม text แล้วมันจบหรือยังนะฮะเฮ้ยน่าสนใจนี่เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแปลเป็นไทยทุกบริบทนะฮะแล้วก็สามารถพากย์ไปได้อ่านตามตัวเกมไปได้ฮะน่าสนใจเดี๋ยวขอลองดีสตาร์ทกันเลยฮะ
Self-voicing enabled. It's so large. อ๋อมันเป็นระบบอ่านมันเป็น text to speech ฮะมันจะอ่านให้ self voicing enable it's so large มันใหญ่จัง It's too much. How do they get anything done? มันใหญ่มากเลย มันทำพวกนี้ได้ยังไงวะเนี่ย Computer, sensing doubt. Shall we proceed with the directive, amicus? ก็จะทำยังไงต่อดีครับ จะทำตามระบบที่วางไว้ไหม amicus นะฮะ รู้สึกว่าตัวเราคือ amicus นะครับ Amicus, I don't know. Are you sure they're level 5? ฉันไม่รู้ อันนี้เราถึง level 5 หรือยังเนี่ย เราถึง level 5 หรือยัง Computer, data from mission 32-65-193 indicates primate species with level 5 intelligence and ตามข้อมูลแล้วมิชชั่นหมายเลข 32-65-193 บอกว่าเราพบสปีชีส์ในระดับ 5 มีความชาญฉลาด Amicus, understood. Thank you. โอเคเข้าใจแล้วขอบคุณ Computer, most recent data indicates that all uplift attempts failed. อันนั้นนะ most recent data indicate that all uplift attempt fail ตามข้อมูลแล้วมีข้อมูลสัญญาณบอกว่าสัญญาณที่ส่งออกไปเนี่ยเป็นลบทั้งหมด Amicus, ha, that figures. Why did we try to uplift here in the first place? นั่นไงว่าแล้วฉันคิดว่าจะต้องเกิดอย่างนี้มาตั้งแต่แรก Computer, sensing doubt. Shall we proceed? คอมพิวเตอร์ฮะแล้วเราจะทำยังไงต่อ Amicus, name of the planet. นี่เราอยู่ที่ดาวไหนน่ะ Computer, Earth. โลกเราอยู่ที่ Amicus, โลก location of โลก Romanus ครับไม่ใช่โลก uplift. ตำแหน่งอยู่ที่ Ramanus Uplift ใช่ไหม Computer, the city of Rome, in the state of Italy. อยู่ที่ประเทศอยู่ที่จังหวัดโรมประเทศอิตาลี Amicus, is the probe there? มีโพบอยู่ที่นั่นไหม Computer, it has arrived. มันมาถึงแล้ว Amicus, give me a visual. Zoom in. ไหนขอดูหน่อยซูมเข้าไปใกล้หน่อย Amicus, that doesn't look like Adastra at all. แต่ว่านั่นดูไม่เหมือน Adastral เลยนะน่ะ Computer, Adastra reminder that uplift failed. Ruins of uplift attempt remain. ข้อมูลที่เหลือไม่สามารถติดต่อได้ Amicus, show me the ruins. ไหนขอดูสภาพแวดล้อมหน่อยสิ Computer, showing the Roman Forum. ขอแสดงเสาโรมันเหรอ Amicus, โรมันฟอรัม computer, sensing doubt. คอมพิวเตอร์จะให้ทำยังไงต่อ Amicus, shut up, please. Shut up please เงียบไป Computer. Amicus, what the hell are they even saying? That's not the language. It's all messed up. นั่นมันไม่ใช่ภาษานี่มันปนกันมั่วไปหมดเลย Computer, sensing. คอมพิวเตอร์เดี๋ยวนะทำไมหน้าจอมันไม่เปลี่ยนวะทำไมหน้าจอมันค้างอยู่ที่หน้าหลักวะมาแล้วรู้สึกว่ามันค้างแอบค้างเปล่าวะ Sensing Amicus, that creature there. มันมีสิ่งมีชีวิตตรงนั้นใช่ไหม Computer, they are called humans. นั่นเรียกว่ามนุษย์นะ Amicus, get closer. ไหนเข้าไปใกล้หน่อยสิ Amicus, it's a human. นั่นใช่มนุษย์ใช่ไหมอ่ะ Computer, collecting data. He appears to be a young male human. นั่นดูเหมือนจะว่าเป็นมนุษย์วัยรุ่นเพศชายนะ Amicus, initiate landing sequence. โอเคเตรียมตัวลงจอดได้ Computer, have you located the directive? Have you located the directive
เอ่อเจอตำแหน่งข้อมูลแล้วใช่ไหม Amicus, yes. ใช่ Computer, warning that full nexus analysis is incomplete. ขอเตือนว่าการวิเคราะห์ข้อมูลของ Nexus ไม่สมบูรณ์ Amicus, now, please. We cannot waste time outside of the stretch drive. โอเคตอนนี้เลยเราไม่สามารถที่จะเสียเวลาไปกับพวก stretch drive ได้อีกแล้ว Computer, initiating landing sequence. โอเคเตรียมตัวลงจอดฮะ It's hard to believe that I'm actually here. โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในสุดเราก็ถึง After years of fantasizing about it, I'm in Rome. หลังจากที่ฝันมานานในที่สุดฉันก็อยู่ในโรม I've been bouncing around with my friends like an idiot all day. ฉันใช้ชีวิตอยู่ที่นี่วิ่งเล่นไปทั่ว Yeah, I look like a total tourist, but this is what I've been saving up for the past 2 years. ฉันอาจจะดูเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะแต่ว่านี่คือสิ่งที่ฉันเก็บกดเอาไว้ตั้งแต่2 ปี A whole semester in Rome with the study abroad program. ฉันเรียนเกี่ยวกับโรมเนี่ยมาทั้งชีวิต All the conversations I've had with my parents about what a waste of money it would be evaporates from my brain as I take in the view. โอเคฉันต้องบอกพ่อแม่ของฉันว่าฉันเนี่ยใช้เงินทั้งชีวิตเพื่อที่จะมาที่นี่เลย We only have a few hours, so we move from the Forum to Palatine Hill, then finally to a nearby disco where I get just a little drunk. พวกเราใช้เวลาหลายชั่วโมงที่จะเดินทางจากฟอรัมไปที่ปาเลนไชน์ฮิลและในที่สุดเราก็ถึงดิสโก้ที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ดื่มกันสักหน่อย Before I know it, it's 2 in the morning and somehow my friends and I are able to stumble to a taxi that takes us back to our apartments. แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาตี 2แล้วฉันกับเพื่อนๆก็นั่งแท็กซี่กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเรา I walk unsteadily through the darkness, glad that I have the place to myself for now. เราเดินอยู่ในความมืดแล้วก็เดินตรงไปที่พักของเรานะฮะ Apparently my group was the first to arrive and my assigned flatmates won't be here for a few days at least. และดูเหมือนว่ากลุ่มเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มแรกที่มาถึงนะครับผมแล้วก็เพื่อนร่วมห้องเนี่ยจะมาอีกภายในไม่กี่วันนะ I ฮะ open the door to my room and move my hand along the wall. ฉันเปิดประตูห้องแล้วก็ค่อยๆเลื่อนมือผ่านไปตามกำแพ I ง stumble and then sit on my bed, bouncing happily for a moment. ฉันทิ้งตัวลงไปที่นอนแล้วก็รู้สึกสบาย I เนื้อ think สบาย about ตัว going out onto the balcony, but I've been walking all day and it feels too nice to be sitting down. หลังจากที่เดินทางไปทั่วตลอดทั้งวันนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่แบบนั่งพักฮะ Plus it might not be a great idea considering the state I'm in right now. plus my great idea state ตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของฉันอาจจะเป็นไปได้ Just knowing the magic of the city is just outside my window is going to make it hard to sleep. และข้างนอกหน้าต่างนี่ก็อาจจะเป็นเหมือนเวทมนต์อะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันเนี่ยนอนไม่หลับ I sigh happily and look around my little room. ฉันรู้สึกมีความสุขมากกับห้องเล็กๆของฉัน Actually, I'm told that it's kind of big by the city's standards. แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่กว่าห้องอื่นๆในเมืองนี้นะ It's still a little bare since I just moved in today. It's still little bare since I moved มันรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยตอนที่ฉันเพิ่งเข้ามาอาศัยนะฮะ I'd basically just dropped my suitcases next to the door before running out again. I basically just dropped my suitcase แล้วฉันก็วางกระเป๋าทิ้งเอาไว้ก่อน next to the door before running out again ฮะโอเคก็คื I อวางกระ glance เป๋า at them, ฮะก่อนที่ but decide I'm way too tired right now to unpack even if my pajamas are in there. Dress at gym but decide I'm way too tired right now to unpack even my pajamas แต่ตอนนี้เนี่ยฉันเหนื่อยมากเหนื่อยจนแม้กระทั่งจะเอาชุดนอนออกมาจากกระเป๋า It's fine if I'm just laying on top of the covers. It's fine I'm just laying
แต่ไม่เป็นไรฉันก็แค่นอนอยู่บนไอ้ I'll ผ้า get ปู to it นี่แหละ tomorrow. เดี๋ยวค่อยจัดการตอนพรุ่ง In นี้ the meantime, I just lay back, smiling in the afterglow of today's excitement. ตอนนี้ก็ขอพักผ่อนให้สบายหลังจากที่ออกไปมีความสุข And นะฮะ tomorrow I'll get to see even more. และพรุ่งนี้ฉันก็จะออกไปเล่นต่อ Damn ฮะ it, I need to calm down. แต่ตอนนี้ฉันขอพักก่อน No way am I gonna have the energy I'll need tomorrow if I'm up all night. ถ้าเกิดฉันไม่นอนพักแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยฉันเป็นผักแน่ I've ๆ got พ the ลังงาน whole ไม่พอฮะ semester and on top of that school doesn't actually start for another 2 weeks. และที่แน่ๆก็คือมีเวลากว่า2 สัปดาห์ฮะกว่าที่โรงเรียนจะเปิดครับผม There's plenty of time. มีเวลาเยอะแยะ Just ตาย relax for now and enjoy it. ช่วงเวลานี้ก็ขอรีแลกซ์ส With บายๆ that สักหน่อย thought in นะ my head, I start to drift off. และตอนนี้ก็เริ่มที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะ drift off ก็คือแบบหลับไปแล้วฮะ Something moves. มีอะไรขยับ I lay there in the dark, wondering if I dreamed it. มันมืดไปหมดเลยไม่รู้ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า I had been dreaming, even though I can't remember exactly what it was about. ช่วงนี้ฉันก็ฝันบ่อยๆนะแต่ถึงแม้ว่าฉันจะจำไม่ได้ว่าฝันเรื่องอะไรนะ Something about a portal, maybe. ความฝันเกี่ยวกับประตูประมา I ณนั้น listen for a while, but there's no other sound, just the occasional soft whoosh of a car passing by outside my balcony. ฉันพยายามฟังเสียงไปรอบๆแต่ก็ได้ยินเสียงแค่รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา I shift around a little. The suffocating humidity is making the sheets stick to my skin and I wonder if maybe there's a fan in the closet. บรรยากาศรอบๆเนี่ยมีทั้งร้อนทั้งชื้นฮะทำให้ผ้าปูเนี่ยติดหนังครับไมสกินติดผิวของฉันไปหมดเลยหวังว่าจะมีพัดลมที่อยู่ในตู้เลยนะ I finally sit up in bed, realizing that there's no way I'm going to fall back to sleep like this. แล้วฉันก็ต้องลุกขึ้นมาฮะถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยคงนอนไม่ได้ I แน่ could เล at ย least try sliding open the balcony door, though I'm not sure that will do me any good. อย่างน้อยเนี่ยฉันก็ค่อยๆไปเปิดหน้าต่างตรงระเบียงอย่างน้อยก็น่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น Worth ฮะ a try, I แต่ get. ลอง I ดู groggily ซิ slide out of bed and try to slide the glass door open, but it doesn't budge. ฉันพยายามที่จะเปิดประตูเปิดหน้าต่างตรงระเบียงฮะแต่มันก็ติดเปิดไม่ I ได้ฮะ struggle for a few more seconds before sighing and moving toward the door to find the light switch. ฉันพยายามที่จะหาสวิตช์ไฟแต่ก็หาไม่ My เจอ feet ฮะ slide along the semi-cool wooden floor, which feels great, while my hands stretch out in front of me, searching for the wall. ฉันค่อยๆเดินไปตามพื้นไม้นะฮะแล้วก็เดินไปตามกำแพง Right ค then รับ I ผม remember that I was woken up by noises, and I imagine some intruder standing there in the dark, waiting for me to bump into him. แล้วก็จำได้ว่าเนี่ยตื่นมาเพราะว่าได้ยินเสียงแปลกๆฮะอาจจะมีใครที่แอบเข้ามาในห้องก็ได้ Feeling the hairs stand up on the back of my neck, I quicken my pace and find the wall, fumbling around until ค่อยๆจับfeeling the hair stand up มีขนลุกฮะขนคอค่อยๆลุกก่อนที่ฉันจะเดินไปตามกำแพง I ครับผม quickly glance around the room, relieved that it's empty. พอเปิดไฟขึ้นมาฮะก็ค่อยๆมองไปรอบๆห้องฮะแล้วอย่างน้อยมันก็ไม่เจอใครครับ My ผม parents had warned me about the crime rate here. พ่อแม่เนี่ยบอกเตือนฉันว่าเกี่ยวกับเรื่องโจรขโมยแถวๆนี้ฮะ While the city is technically safe in terms of murder, robberies, and muggings are apparently pretty common. เมืองนี้เนี่ยปลอดภัยในเรื่องการฆาตกรรมนะแต่ถ้าเกิดเรื่องโจรขโมยแล้วก็เป็นเรื่องปกติเลย I had shrugged it off at the time, but now that I'm alone, แต่ตอนนี้ก็คิดว่าฉันอยู่คนเดี I ยว make นะ my way to the balcony, looking for the lock before finally seeing that there's a latch near the top of the door. โอเคแล้วก็ค่อยๆเดินไปเปิดหน้าต่างตรงระเบียงฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเปิดล็อกที่ล็อก I ตัวหน้า unhook ต่าง it and ไว้ฮะ slowly slide the door open.
ฉันค่อยๆเปิดหน้าต่างออก I'm ครับผม disappointed to find that the air wafting from outside is almost as stuffy as the air inside. แต่ก็ต้องผิดหวังนะครับเพราะว่าบรรยากาศลมจากข้างนอกเนี่ยร้อนพอๆกับข้างในครับผม Still, I take the moment to stare out at the lights of the city for a while. I still check the movement to ฉันใช้เวลามองออกไปข้างนอกสักพักหนึ่ง Even ครับ though ผ I'm ม more interested in the ruins, the city itself is undeniably beautiful. The city itself is undeniable beauty บรรยากาศข้างนอกเนี่ยสวยงามมากเลยครับผม Nothing like my hometown. ไม่มีอะไรสวยเหมือนบ้าน That's ฮะ when I notice that there's a strange smell in the air, like burning rubber. แต่ก็ได้กลิ่นแปลกๆภายในห้องครับกลิ่นเหมือนยางไหม้ค I รับผม stick my head out a bit further, looking around for the source, but I see nothing. ฉันพยายามที่จะมองออกไปข้างนอกฮะมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติครั Maybe บ that's normal here? มันอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ I ได้ look back at the clock on the wall. ฉันมองไปที่นาฬิกาตรงกำแพ 4 งครับ a.m. ตอนนี้ตอนตี I 4ครับ sigh ผม and shuffle back to the bed, only realizing that I've left the light on once I've already fallen back first onto the covers. เอ่อฉันเห็นก็คือ once I've already fell back first on the cover ก็คือเพิ่งมารู้ว่าเตียงนอนเตียงแค่ข้างเดียวเหรอ I sigh What? and will myself to get up, but the tiredness has returned and the heavy humidity is almost like a warm blanket pressing down on me. แต่ตอนนี้เนี่ยรู้เลยว่าความชื้นในอากาศครับผมแม่งเยอะคือแบบเหมือนแบบนอนแล้วเหงื่อท่วมอะนะฮะ I close my eyes. ฉันได้ I'll ก็ get หลั up บ and ตา turn it off in a ค second, รั้งฮะ just need to rest my eyes for a bit. แค่อยากจะนอนต่ออีกสักหน่อย Just ครับผ for ม a bit. แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอาแล้วไม่ปิดไฟเลยใช่ไหมนอนเปิดไฟ Something กันแหละ moves again. เอ๊ะมีอะไรขยับอีกแล้ว And there's another smell in the air. แล้วก็ได้กลิ่นแปลกๆใน A ห้อง good อีกแล้วเหร smell อ this time. แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ดีครับ good smell เป็นกลิ่นที่โอเคไม่ไม่ใช่กลิ่นยางไหม้ Something floral. กลิ่นเหมือนดอกไม้ It reminds me of lavender. กลิ่นเหมือนดอกลาเวนเดอร์ฮะ And that's when something hard and sharp presses into my left eye socket, just Left. above the eye. left eye socket แล้วก็มีอะไรบางอย่างฮะขยับอยู่ที่ตาซ้ายครับผม It doesn't really hurt, but it shocks me awake. มันไม่ได้เจ็บแต่ว่าทำให้ฉันตื่นกลิ่นดอกลาเวนเดอร์กลิ่นหมาเนี่ยนะ It leans over me, something shiny in its grip which it's pulling back from my head. มันleans over me มันเขาเรียกว่าอะไรยื่นเหรอยื่นมาหาฉันแล้วก็something shiny is grip which is pulling back from my head แล้วก็มีอะไรแวบๆฮะแสงแวบๆโผล่ขึ้นมาซึ่งมันดึงหัวฉัน AV. เอวิ Ah. อ่ะ I kick out with both Ah. feet, hitting the thing leaning over me in its body. ฉันเตะขาคู่ครับผมฉันเตะขาคู่ใส่ตัวนั่น Edipole. เอดาโพ It lets out a surprised grunt, stumbling back and falling on its rear while I scramble back on my bed, pressing myself against the wall. ใน History. history It lets out a surprised grunt, stumbling back and falling on its rear Oh, while I มันอ่าน scramble back ซ้ำ on my อ๋อ bed, pressing myself against the wall. ก็คือว่าในขณะที่ไอตัวประหลาดนั่นนะฮะกำลังลุกขึ้นมาฉันก็แบบเอาตัวเองไต่ขึ้นไปบนกำแพงครับผมก็คือตกใจว่าง่าย Almost immediately it scrambles back up, revealing its massive build and its masculine shape. masculine shape it almost immediately it scrambled back up มันลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วฮะแล้วก็ทำให้เห็นถึงรูปร่างร่างกายที่เห็นกล้ามเนื้อฮะ masculine shape If he adjusts his cape and smooths down his fur before rubbing at his chest, giving me an odd look. มันค่อยๆขยับผ้าคลุมครับก่อนที่จะจัดขนแล้วก็มองหน้าตาแปลกๆมาที่ฉัน Then he fixes a smile back on his face. แล้วหลังจากนั้นก็ยิ้มให้ฮะ Abe. อาเว่ทำไมนึกถึงภาษามิเนียนวะ
นึกถึงภาษามิเนียนมา I stare. แล้วฉันก็จ้องมัน That's all I can do is stare. แล้วฉันก็ทำได้แค่นั้นก็คือการจ้องไปที่มัน He stares back จ้อ at งไป me ที่ for a moment, หัวนมดำๆข then องมัน clears his throat. step back at me for a minute and clear his throat เหรอมันจ้องกลับมาที่ฉันฮะก่อนที่จะกระแอมนะฮะ Ave/hello. away slash hello มันต้อง slash hello ด้วยเหรอสวัสดีชาวโลก The space above my left eye throbs and it sounds like I'm hearing two things at once from the same voice. the space above my left eye ทำไมต้อง above my left eye วะ top in sound like I'm hearing two things อ๋อมีอะไรบางอย่างครับทำให้ฉันได้ยินเสียงสองเสียงพร้อมกันแสดงว่า I away กับ hello เนี่ยคือเหมือนแบบเสียงมันซ้อนกันฮะ ERM, Potes Intelliger, / do you understand? ตอนนี้เข้าใจไหมอ่ะ inter เหมือนเราได้เรียนภาษาอิตาลีไปด้วยฮะ Again the bizarre twitching in my eye, in my brain, and hearing two things at once. แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างทั้งทะลุจากกระตาขึ้นไปบนสมองฮะได้ยินเสียงสองเสียงเนี่ยพร้อมกั I น feel like I'm going to be sick. และทำให้รู้สึกว่ากำลังจะป่วย The room shifts and swirls a bit, then slowly starts to settle again. ห้องเนี่ยเริ่มหมุนนะฮะก่อนที่จะค่อยๆกลับมาเหมือนเดิมสรุปว่ากลายเป็นอาการบ้านหมุนไปแล้วฮะตอนนี้ The twitching in my head turns into a dull throb. into a dull throb เหรอหัวของฉันเนี่ยมันดีดตุบๆฮะ I'm having a nightmare. ฉันน่าจะฝันร้ายแน่ๆ Do เลย you understand me? ตอนนี้เข้าใจยังวะ I stare at him and he เข้าใจยั stares งสู back. เฮ้ยถ้าเกิดภาคภาษาเรียกว่าอะไรภาษาเฟอร์รี่อิตาลีเป็นภาษาอีสานนี่น่าจะหาเข้าใจสิสูแล้วฉันก็มองกลับไปที่มันฮะ Calm. I don't know if the chip is working. คอมเหรอก็คือคอมพิวเตอร์ฮะไม่แน่ใจว่าชิปมันทำงานหรือเปล่านะ WH what? WH what อะไรนะ The creature raises its hand to its head, rubbing at it. ไอตัวประหลาดนั่นยกมือขึ้นแล้วก็เอ่อถูไปที่หัวฮะ Well, he can speak, and it's translating. Can you understand me? โอ้อย่างน้อยมันก็พูดได้ฮะแล้วก็ค่อยๆแปลภาษาแล้วตอนนี้เข้าใจฉันหรือยังฮะ When am I going เข้า to ใจ wake ฉัน up? ที่สูเข้าใจยังเข้าใจคอยwhen am I going to wake up เมื่อไหร่จะตื่นนอนสักที He เนี่ย keeps staring at me and automatically I respond to him. มันก็มองที่ฉันตลอดเวลาฮะแล้วก็อยู่ดีๆฉันก็ตอบกันกลับไป Why yes? ใช่ Good. Seems it's finally working now. They take a moment to adjust to the host brain. host brain เหรอดีแล้วในที่สุดมันก็ทำงานนะมันใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งแหละกว่าที่มันจะทำงานได้เต็มที่ I struggle to keep up with his words. ฉันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น I'm นะ still hearing what he's saying. แต่ก็อย่างน้อยก็ฉันก็ได้ยินว่ามันพูดอะไร It's almost Italian with the inflections and the rolling R's, but at the same time it's definitely not Italian. มันสำเนียงก็เหมือนคล้ายๆเป็นสำเนียงอิตาลีฮะแต่มันก็ไม่ใช่ภาษาอิตาลี Still, I can understand what he's saying, like he's speaking my own language at the same time. ฉันก็เข้าใจว่าเขากำลังพูดอะไรนะเหมือนแบบพูดภาษาของฉันพร้อมๆกัน It makes it hard to concentrate. มันยากมากที่จะต้องใช้สมาธิตลอดเว What ลา is your name? แกชื่ออะไรสู What is your name? สูชื่ออะไรจอห์นสีหน้า His expectant look almost forces the answer out of my mouth. His expectation look almost force the answer of my mouth เหมือนมันพยายามที่จะเอาคำตอบออกมาจากปากของฉัน ก็คือแบบ
มึงไม่ตอบใช่ไหมมึงเขย่าคอออก John Cena, John Cena. เฮ้ยมันอ่านจอห์นซีนาได้ด้วยวะ อ่านจอห์นซีนาได้ด้วยวะ Self-voicing enabled. โอ้เดี๋ยวแป๊บนึ John งนะ Cena. Beautiful. I am amicus. จอห์นซีนางั้นเหรอโอ้เยี่ยมมากฉันชื่ออมิคัสนะอมิคัสเหรอเดี๋ยวอมิคัสคือไอตัวที่ขึ้นยานตอนตั้งแต่ต้นนี่ใช่ไหม The confusing double language I was hearing is starting to fade, and now only my own language comes from his mouth. ดูเหมือนว่าไอสองภาษาที่มันซ้อนกันตรงนั้นนะมันเริ่มหายไปแล้วครับผมแล้วตอนนี้ก็คือได้ยินเป็นเสียงเดียวฮะ It's odd. The words not quite matching up with his lips. แต่มันก็แปลกครับเพราะว่าภาษาที่ได้ยินเนี่ยมันไม่ตรงกับปากที่มันพูดนะฮะ What's even more distracting are the massive canines that continue to flash behind those lips. แต่มันก็แปลกฮะที่ได้เห็นหมาตัวใหญ่ๆแล้วกำลังพูดครับ I need to get the hell out of here. ฉันจะต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว Dream or not, I don't like the look of the teeth and claws on this thing. ไม่ว่าจะฝันหรือไม่ฮะแต่ฉันก็ไม่ชอบไอ้เขี้ยวยาวๆกับไอ้เล็บนั่น Amicus, is the lingua having troubles again? หรือว่าไอ้ระบบแปลภาษานั่นเจ๊งอีกแล้วเหรอ I don't respond, instead glancing at the door just to the right and behind this, amicus. ฉันไม่ได้ตอบอะไรแต่ก็ค่อยๆมองไปที่ประตูที่อยู่ด้านหลังของ Amicus He frowns. He frowns frowns แปลว่าอะไรนะเหมือนแบบหลบปะ frowns Amicus, calm, you told me they're level 5. I can't even speak with it. คอมพิวเตอร์ไหนบอกว่าไอ้สิ่งมีชีวิตนี่มันเลเวล5ไงแต่ว่าไม่เห็นจะคุยกันรู้เรื่องเลย It takes me a moment to realize he's not talking to me. ในที่สุดฉันก็รู้ว่าไอ้นี่เนี่ยมันไม่ได้คุยกับฉันนี่หว่า I hear a soft chatter coming from the wolf, like someone's talking to him from a phone, but I can't see anything. ฉันได้ยินเสียงคุยจากไอ้หมาป่าตัวนั้นดูเหมือนว่าจะออกมาจากโทรศัพท์หรือว่าอะไรสักอย่างแต่ฉันมองไม่เห็น Amicus, yeah. Well, he kicked me in the chest. ใช่ไอ้นั่นมันเตะเข้ามาเต็มอกเลยแหละ Amicus rubs at his chest with a frown. อมิคัสถูไปที่อกนะฮะ More muffled speaking. more muffled speaking ก็คือแบบมีเสียงฟุดมุบฮะ Amicus, of course I didn't. He just kicked me. He's looking at me like he has no idea. ก็ใช่สิไอ้นั่นมันเตะฉันเตะเหมือนแบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน More muffled speaking interrupts him. มันก็เสียงติ๊กคุยกันแบบนี้ Amicus, oh, wait, แส what? ดงว่าตัวเราจริงๆมันคือเหมือนแบบเป็นเด็กแลกเปลี่ยนฮะเป็นเด็กแลกเปลี่ยนมาเรียนที่อิตาลีครับผมก่อนที่จะไออามิคัสเนี่ยแม่งมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ครับผมมาจากต่างดาวลงมาที่กรุงโรมครับผมโอ้ wait what ฮะหมายความไงนะ Amicus, are you serious? นายว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอ Now he looks pissed and I press myself harder against the wall, trying to work up the courage to make a break for the door. ตอนนี้ตัวอามิคัสเองก็ดูเหมือนว่าโมโหมากครับและทำให้ฉันเนี่ยจะต้องไต่ตัวไต่ติดแนบกำแพงนะ Amicus, how wait, so you're always offering me opinions on my mood, but you couldn't offer that? Wait you always offering me opinion on my mood but you couldn't that ต่อเธอนี่คอยเลือกอารมณ์หรอ offer me opinion เอ่อจะแปลว่ายังไงดีล่ะคือแบบคอยแนะนำเรื่องการใช้อารมณ์ฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทำไม่ได้งั้นเหรอ More muffled babbling, but the wolf thing interrupts it with a snarl. มีเสียงขึ้นมารบกวนอีกแล้วฮะแต่ว่าไอ้หมาป่าตัวนี้ก็หยุด Amicus, well what the hell do I do now? แล้วตอนนี้จะให้ฉันทำอะไร His lips are drawn back and now I get to have a real good view of those canines. ตอนนี้เนี่ยปากเนี่ยแยกเขี้ยวอย่างกับหมาจริงๆเลยครับผม The real canine I stare wide-eyed at them,
and that's when he seems to notice me again. แล้วฉันก็บึ่งตามองเข้าไปแล้วดูเหมือนว่าเขาจะมองกลับมาที่ฉันอีกครั้งห He นึ่งฮะ readjusts his expression into a smile, but I can still see a fang poking out. แฟงโพกิ้งเขาดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะปรับมูดของตัวเองฮะแล้วก็เก็บเขี้ยวลงนะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังเห็นเขี้ยวอันหนึงโผล่มาครับผม Amicus, hey, listen. เฮ้ยฟังนะ Something about the way he acts, his expressions, demeanor. demeanor มีบางอย่างที่เปลี่ยนมูดของเขาฮะ He's so human. he's so human ดูเหมือนมนุษย์มากๆเลย Amicus, could you come with me outside for a quick moment? จะช่วยออกไปข้างนอกกับฉันแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ For some reason the realization of his humanness makes me absolutely positive that this is a dream. การที่เห็นมันทำลักษณะเหมือนมนุษย์เนี่ยทำให้ฉันแน่ใจว่านี่คือฝันอย่างแน่นอน This must be a character from a game or movie that I'd seen. นี่น่าจะเป็นตัวละครจากเกมหรือไม่ก็จากหนังที่ฉันเคยดูมาก่อน I shake my head slowly at him. ฉันค่อยๆสายหน้าไปที่เขา Amicus, please. ได้โปรดเถ I อะ just stare, still waiting to wake up. ฉันก็ยังจ้องอยู่แล้วก็รอให้มันตื่น I've had dreams where I couldn't wake up before. ก็คือ This เหมือ is นแบบ just one of those. เหมือนแบบก็ยังสงสัยว่าตัวเองหลับอยู่ฮะนะฮะ I had dream ก็คือฉันเคยมีฝันที่ไม่เคยตื่นมาก่อนไม่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะตื่น I remember reading somewhere that if you aren't sure you're dreaming you can plug your nose. I remember reading ฉันเคยจำได้ว่าวิธีตื่นออกจากฝันเนี่ยก็คือการดึงจมูกแรง If you ๆ can still breathe, อ๋อ then it's พักอยู่ definitely นู้น a ก็คืออุด dream. จมูกครับผมถ้าเกิดยังสามารถหายใจได้แสดงว่าหลับอยู่ครับ But I remain frozen against the wall. แต่ฉันก็ยังตอนนี้ก็คือแนบกำแพงอยู่ The นะ massive wolf size. ไอหมาป่าตรงนั้นมองกลับมาฮะ Then his paw suddenly moves to his waist. และมือครับผมพอมันคืออุ้มตีนนั่นแหละนะฮะเลื่อนไปตามเอวครับผม I only have a moment to see some sort of device with multicolored lights before he moves and my entire body seizes up and things go black. The only have moment to see the sort of device with multicolor light before he moves โอเคสิ่งที่ฉันเห็นนะฮะก็คือว่าเครื่องมืออะไรบางอย่างที่เป็นแสงวิบวับครับผมก่อนที่มันจะกลายเป็นสีดำอีกครั้งน่าจะเป็นในตรงนี้แหละเนี่ยที่อยู่ตรงอกของมันตรงนี้ใช่ไหม My body feels strangely numb. ร่างกายของฉันรู้สึกชาไปหมด It's like when I wake up with a dead leg or arm, except right now it's my entire body. เหมือนกับเมื่อก่อนที่ฉันตื่นขึ้นมาแล้วขยับแขนขาไม่ได้แต่ตอนนี้เนี่ยขยับไม่ได้ทั้งตัวเอาเชียถูกหมาอัมแล้วเชียถูกหมาอัม The only thing I can really feel is a sharp, cold pain behind and above my left eye. The only thing I can really feel is sharp cold pain behind the above สิ่งที่ฉันรู้สึกได้อย่างเดียวก็คือความเย็นที่ผ่านตาเข้ามาครับ I แล้ว try ก็ to เป็นตา wiggle my ข้าง fingers ซ้าย and ด้วยนะ hands, wondering if I'm having some sort of sleep paralysis. ฉันพยายามที่จะขยับนิ้วและมือครับแต่ก็ขยับไม่ได้ฮะเหมือนเป็น They อัม move. พาตครับผม At least I think they do. Everything's so dark. รู้สึกว่าจะขยับได้ฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือรู้อย่างเดียวก็คือมันมืดไปห Am มด I ครับผม still in the apartment? นี่ฉันอยู่ในอพาร์ตเมนต์อยู่อีกหรือเปล่า Usually there's a little bit of light coming from the balcony because of the street lamps, but everything is pitch black. แต่ถ้าเกิดอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็ต้องเห็นแสงไฟลอดผ่านตัวหน้าต่างระเบียงเข้ามาฮะแต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมืดไปหมดครับ I start to feel a little panicky, both from the numb feeling and also the idea that I might have gone blind somehow. ฉันอยากจะเป็นบ้ามากเลยตอนนี้เนี่ยแพนิคแบบตกกระจายไปหมดฮะแต่ตอนนี้เนี่ยฉันมองไม่เห็น I try คน to ตาบอด remember what happened last. ฉันพยายามนึกค่อยๆนึกขึ้นมาฮะว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง Did ครับ I ผม go out somewhere? Maybe a club. ฉันได้ไปที่ไหนที่คลับก็คือแบบผับฮะที่ไหนหรือเป The ล่า disco. ที่ดิสโก้เหร Did อ I take something? หรือว่าดื่มอะไรมาห I รือเปล่า start to push myself up and that's when I feel something soft under my hands, and something very hard under it,
like concrete. ฉันพยายามค่อยๆจับไปทั่วฮะแล้วก็เจออะไรนุ่มๆที่อยู่ใต้มือฉันแล้วก็อะไรแข็งๆคล้ายๆคอนกรีตฮะ I'm definitely not in a bed right now. แต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยฉันไม่ได้อยู่บนเตียงแน่ Now I really am starting to panic, wondering if I've been kidnapped. ตอนนี้เนี่ยฉันน่าจะถูกลักพาตัวแล้วแน่นอนเลย I get on my hands and knees, thankful that at least the numb feeling is going away. ฉันพยายามลุกขึ้นมาครับอย่างน้อยก็ความรู้สึกชาเนี่ยหายไปแล้ว I'm also relieved to find out I'm not blind. I see a soft glow of light outlining what's roughly the shape of a door in front of me. เอ่อฉันค่อยๆดูแต่อย่างน้อยเนี่ยฉันก็ไม่ได้ตาบอดฮะเห็นแสงไฟลอดออกมาจากประตูข้างหน้าครับผ I ม open my mouth, about to call out before I force it shut again. ฉันฉันเปิดปากเหรอ Open my mouth about to call out before I force it shut again ฉันฉันพยายามจะร้องเรียกตะโกนครับก่อนที่จะเงียบ I have no idea where I am, or how I got here, but I'm not liking the signs. ฉันไม่รู้ว่าที่นี่มาที่ไหนและฉันมาที่นี่ได้ยังไงแต่ฉันไม่ชอบเลยว่ามัน My head throbs a little and I close my eyes tight, trying to steady my breathing, listening to my heart pound. ฉันพยายามตรวจสอบร่างกายฮะฟังเสียงหัวใจเต้นเสียงหายใจนะครับผม I definitely got back to my apartment and I remember going to bed, and then I remember. ฉันจำได้ว่ากลับไปที่อพาร์ตเมนต์ฮะแล้วก็ขึ้นไปนอนและหลังจากนั้นก็ My eyes fly open as I remember that wolf creature staring at me with those blue eyes. ฉันจำได้ว่าฉันเห็นเอ่สัตว์หมาป่าฮะ wolf creature มองกลับมาที่ฉันนะฮะด้วยตาสีฟ้าครับผม And those teeth. แล้วก็เขี้ยวพว Oh กนั้ my น god. There's no way. There's no fucking way. โอ้พระเจ้ามันไม่ใช่แน่ I open my eyes again and stare at the soft light, trying to listen. ๆฉันลืมตาอีกครั้งแล้วก็มองไปที่แสงนั้นพยายามที่จะฟัง There's a constant hum of some kind, a whirring of a large machine. ฉันได้ยินเสียงคำอะไรสักอย่างหนึ่งเสียงคล้ายๆเครื่องจักรขนาดใหญ่ It's gentle and almost soothing, but it makes me think I'm in some sort of vehicle. มันเป็นเสียงอะไรบางอย่างคล้ายๆเสียงรถยานพาหนะครับ But I don't feel anything, no bumps or turns. ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการบัมก็คือแบบโยกแบบตึงอ่ะนะฮะหรือว่ามี I การ slowly เลี้ยว crawl ไปเลี้ยว toward มา the ครับผ door, ม listening as hard as I can for voices, or movement, anything that might tell me someone's nearby. ฉันพยายามคลานไปที่ประตูฮะแล้วก็พยายามฟังว่ามีเสียงหรือมีการขยับอะไรแบบ As I บ้าง get หรือเปล่าค closer รับผ to ม the door I do hear something, a type of beeping and chirping. แล้วพอเข้าไปที่ใกล้ๆประตูนะฮะก็ได้ยินเสียงปี๊บปี๊บ I stay in that position for what feels like a solid 15 minutes, not hearing anything more. I stay in that position ฉันอยู่แบบนั้นเนี่ยมาเป็นเวลา15นาทีฮะแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย I think about trying to open the door, but I realize that might not be a great idea. ฉันก็คิดว่าจะพยายามเปิดประตูฮะแต่ว่านั่นคงไม่ใช่ความคิดที่ดี I still don't know if that wolf is real. No, I know he isn't real. ฉันไม่รู้ว่าไอหมาป่าตัวนั้นเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าจะเป็นของจริงแหละ What's more likely is that someone slipped something into my drink and I hallucinated everything. การที่ฉันดื่มมากเกินไปอาจจะทำให้ฉันเพ้อก็ได้ I had laughed off my parents' warnings that tourists are vulnerable in Rome, but now that doesn't seem so crazy. I have laughed off my parents warning ฉันเคยหัวเราะเกี่ยวกับการเตือนของพ่อแม่มาก่อนฮะแต่ว่าฉันไม่เคยนึกมาก่อนว่ามันจะกลายเป็นอย่างนี้ Someone had drugged me, followed me to my apartment, then kidnapped me. มีใครบางคนฮะวางยาฉันแล้วก็ตามฉันไปที่อพาร์ตเมนต์ก่อนที่จะลักพาตัวฉัน I มา need something, a weapon, before I try opening the door. ฉันต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนแบบอาวุธหรือก่อนที่จะเปิดประตูนั่น I feel like I'm in a closet of some kind, so there's probably something here that I can use. ฉันต้องการI feel like I'm in closet of some kind
ฉันดูเหมือนว่าฉันถูกขังอยู่ในตู้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง Slowly, I get on my knees and start moving forward, waving my hands out in front of me. ฉันพยายามลุกขึ้นมาคลานครับ If ผม I can find the shelves, then I can just feel around for something solid and แล้วก็ค่อยๆคลำหาไปข้างหน้าฮะจน my เจอ hand sweeps what feels like a box, and what follows is a clang of metal as something falls to the floor. แล้วฉันก็ไปเจออะไรสักอย่างกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่มันจะตกลงมาเป็นเสียงคล้ายๆเหล็ก I cringe, squeezing my eyes shut as the sound echoes around the room I'm in. ฉันค่อยๆคลานนะฮะแล้วก็คลานไปตามเสียงที่ฉันได้ยิน I kneel there in complete silence, stunned. ฉันหยุดนิ่ง And that's when light spills over my body, followed by a large shadow. and that's when the light spill over my body followed by a large window และตอนนั้นเองนะฮะก็มีแสงไฟนะฮะสาดส่องมาที่ตัวฉันตามด้วยเงาขนาดใหญ่ครับผม Amicus, oh hey, you're awake. Did you know he was awake? เอ้ยตื่นแล้วเหรอเธอรู้เปล่าเธอรู้เปล่าว่าไอ้นี่มันตื่นแล้วนะ Yes, for approximately 0.2 hours. ใช่ตื่นมาประมาณ 0.2 ชั่วโมงนะ Amicus, I swear to the gods, why are you so useless? ให้ตายสิพระเจ้าแกนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆอ๋อมันก็คือไอตัวคอมพิวเตอร์มันไม่ยอมเตือนนะว่าตัวเราเนี่ยมันตื่นแล้วฮะ I sit there, not having turned around yet, but the shadow gets bigger and I feel him looming over me. ฉันนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไปไหนแต่ที่รู้ๆก็คือว่าเงาที่อยู่ข้างหลังฉันเนี่ยค่อยๆขยับมาหาฉัน I get a นะฮะ whiff of lavender. ฉันได้กลิ่นของลาเวนเดอร์ทำไมกลิ่นมันเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์วะ Finally, I slowly turn my head and see the wolf. แล้วฉันก็ค่อยๆหันหัวกลับไปมองไอ้เจ้าหมาป่าตัวนั้น He towers over me, his broad muzzle pointed down so that he can look me right in the eye. He tower over me his broad muzzle point down so he can look right at เขาเนี่ยจ้องมองลงมาหาฉันประมาณ While his นั้น size and general demeanor are intimidating, his eyes are warm and friendly. While his size and gentle imitating his eyes are warm and friendly สายตาของเขาเนี่ยดูอบอุ่นและเป็นมิตรครับ That ผม doesn't really matter to me right now, as I realize that I hadn't been dreaming or hallucinating earlier. แต่มันก็ไม่ได้เป็นผลนะครับเพราะว่าฉันรู้ว่าตอนนี้เนี่ยฉันกำลังฝันและเพ้ออยู่ค Or รับผ the ม dream/hallucination is ongoing. และตอนนี้ก็ยังฝัน The ต่อ wolf เนื่องค moves รับผม toward me and I immediately scoot back until the shelves behind me dig into my spine. เจ้าหมาตัวนั้นฮะก็เดินเข้ามาหาฉันและฉันก็เซฮะเซไปชนกับฉันข้างหลังครับผ I ม vaguely noticed the metal thing that I'd knocked over earlier. ฉันก็เพิ่งรู้สึกจากไอ้เหล็กที่ชนคราวก่อนครับผม It's a polygon-shaped thing with a long cord running out of it. มันเป็นลักษณะเป็นรูปโพลีกอนฮะแล้วก็มีสายระลงระยางละลา Remember, the human doesn't know about the galaxias. Proceed with caution. ผลระมัดระวังด้วยมนุษย์เนี่ยมันไม่รู้เกี่ยวกับจักรวาลฮะ The Galaxies wolf's ears flick before he visibly tries to write his expression into a smile. โอ้หมาป่าตัวนั้นฮะกระดิกหูฮะก่อนที่จะค่อยๆยิ้มครับผม Amicus, hello human, sorry, I mean John Cena, right? จอห์นซีนาสวัสดีมนุษย์ขอโทษนะจอห์นซีนาใช่ไหมน่ะ Again, I get caught up in watching the movements of his mouth counter to what I'm hearing in my brain. I get caught up in watching the movement of his mouth counter โอ้และอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฉันก็เห็นว่าปากของมันขยับตอนที่มันพูดฮะ Then I notice that he's waiting, watching me intently. และฉันก็รู้ว่ามันกำลังรอ I โอกาส open my คำตอบของ mouth, เขา then รอ close รอ it, คำตอบฮะ then nod. ฉันอ้าปากแล้วก็ปิดแล้วก็พยักหน้า The wolf still stares at me, seeming not to understand. ไอหมาป่าตัวนั้นมองกลับมาดูเหมือนว่าจะไม่เข้าใจฮะ Amicus, right?
ใช่ไหม The silence stretches on until I finally force myself to speak. ฉันยืนอยู่นิ่งๆก่อนที่พยายามที่จะพูดออกมา John ครับผม Cena, yes. แม่งตลกเวลามันอ่านชื่อมันเปลี่ยนชื่ออีกทีหนึ่งได้ไหมเนี่ยจอห์นซีนา It ใช่ comes out in barely a whisper. It's come out very a whisper เสียงออกมาคล้ายๆเสียงกระซิบครับผม Amicus, great. So now that we understand that, I can tell you that I'm from the star Stella Vita, very far from here. Stella Vita โอ้เยี่ยมในที่สุดแล้วก็คุยกันเข้าใจสักทีนะ ฉันเนี่ย มาจากดาว Stella Vita ไกลโพ้นจากที่นี่มาก The เลย wolf sets his paws far apart, his eyes wide as he emphasizes the distance. Set his paw far apart his eye wide emphasis the distance อ๋อก็คือว่ามือของเขานะก็ชี้ไปที่บอกระยะว่ามันไกลครับผมแล้วก็ตาในเบิ่งโพงครับผม He's talking to me in a way one might to a very dumb 2-year-old. เขาพูดกับฉันเหมือนอย่างกับว่าฉันเนี่ยเป็นเด็กอายุ2 ขวบ Amicus, I live on a moon called Odestra. Do you know what a moon is? You live on what's called a planet. ฉันอาศัยอยู่บนพระจันทร์ที่ชื่อว่า Adastra เธอรู้จักไหมน่ะดวงจันทร์น่ะเธออาศัยอยู่ที่ดาวดวงไหนนะ I stare at him for a moment, almost offended despite my continuing shock. ฉันมองไปที่เขาแล้วก็รู้สึกช็อกไปพร้อมกันครับผม Amicus smiles gently. อเมคัสค่อยๆยิ้มครับผม Amicus, a moon is a large. พระจันทร์เนี่ยดวงใหญ่มากเลยนะ John Cena, I know what a moon is. ฉันรู้ว่าดวงจันทร์เนี่ยคืออะไร Amicus blinks at me. โอ้อเมคัสบลิงกระพริบตาใส่ฉัน John Cena, we have one. เรามีอยู่ดวงหนึ่งอ่ะ My words feel automatic. Actually, everything feels like it's on autopilot right now. ออโต้ไพลอตคำเนี่ยออกมาจากปากฉันโดยอัตโนมัติอย่างกับเหมือนโดนออโต้ไพลอตครับผม Amicus, oh. Well, I didn't know that. That's great. โอ้งั้นเหรอฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเยี่ยมไปเลย There's an awkward silence as the two of us stare at each other. แล้วอยู่ดีๆก็มีเดทแอร์ผม awkward silence ฮะแล้วก็ต่างคนต่างมองซึ่งกันและกันครับผ The ม initial fear is wearing off. initial fear is wearing off แล้วอย่างน้อยก็ความกลัวตอนเริ่มต้นก็หายไปฮะ I feel that if this alien is meaning to hurt me, he would have done it by now. ตอนแรกฉันนึกว่าถ้าเกิดไอตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะทำร้ายฉันแล้วก็มันคงจะทำไปนานแล้วแหละ At least, for now. อย่างน้อยก็ตอนนี้ก็ยังนะ Amicus rubs his paws together nervously. อมิคัสถูมือของตัวเองnervously ก็คือแบบเครียดนิดหนึ่งฮะ Amicus, are you hungry? หิวหรือเปล่าน่ะ He motions at his mouth, then rubs his stomach while licking his lips. เขาขยับปากแล้วก็ถูพุงอะสตอมักถูพุงถูท้องก่อนที่จะเลียปากของตัวเองครับผม Amicus, MMMMMH. MMMMMH มันก็ครับผม MMMMMH Again, gestures and expressions that I have no trouble interpreting. against Christian assertion that I have no trouble interpreting แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่การที่เขาขยับมือแล้วก็แสดงอารมณ์เนี่ยI have no trouble ก็คือไม่ต้องก็คือแปลง่ายมากครับจากลักษณะที่เขาทำออกมา The only alien thing about him is his appearance. The only alien things about him is his เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดของเขาเนี่ยที่เห็นก็คือลักษณะกายภาพของเขาครับผม his appearance John Cena, I don't know. ฉันไม่รู้นะ The wolf frowns, almost looking frustrated. เจ้าหมาป่านั่นทำหน้าเหยเกฮะก่อนที่จะมองแบบงงง His วยครับผ slow ม speech gets even slower. เขาพูดช้าลงไปอีกครับผม Amicus, well, why don't we give it a try, then? แล้วทำไมเราจะไม่ลองกันสักหน่อยล่ะ I guess my answers don't exactly make me seem intelligent. ดูเหมือนว่าคำตอบของฉันคงจะฉลาดไม่พอสินะ But I don't know how else to respond. แต่ก็ฉันก็ไม่รู้ว่าจะตอบ
ไปยังไงดี Amicus, why don't you come out onto the deck with me? I'll make something. ทำไมไม่ตามฉันมาที่ห้องโถงล่ะเดี๋ยวฉันจะทำให้อะไรให้กินสัก Amicus หน่อย gives an exaggerated come on gesture with both paws as he walks backwards, straight into the wall as he misses the door. เขาทำท่าเหมือนให้ตามเข้ามาครับผม Amicus, ow. Yeah, let's go human. โอ้โอเคไปกันไอ้เจ้ามนุษย์ He rubs the back of his head with a wince before turning and walking out the door. รับ his rub the back of his head เขาถูหัวตัวเองฮะก่อนที่จะค่อยๆเดินออกไปทางประตูครับผม I stare at the open door for a moment before slowly getting up and following him, walking over a brown shag rug, the soft thing I'd been laying on. ฉันค่อยๆเดินออกไปฮะตามเข้าไปแล้วก็เห็นเสื่อสีน้ำตาลครับผมเสื่อสีน้ำตาลนุ่มนิ่มก็คือเป็นเสื่อที่ฉันเนี่ยได้นอนมาตั้งแต่ตอน That's ต้ when น I'm ฮะ standing in the middle of what looks like something straight out of a sci-fi movie. ฉันดูไปรอบๆเหมือนแบบเป็นหนังพวกไซไฟเลย It's ฮะ small and cramped, but the amount of unfamiliar, glowing technology is almost overwhelming. มันดูยานเล็กๆฮะแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ไม่รู้จักมาก่อนครับผ Glass ม panels cover almost every inch of the walls around me, displaying images and characters that I can't even come close to understanding. มันเต็มไปด้วยการแสดงภาพทุกทุกระเบียดนิ้วฮะเต็มไปหมดเลยครับผมซึ่งฉันก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรบ้าง Straight ahead of me are large windows, looking out into blackness dotted with specks of light. แล้วก็มองไปที่นอกหน้าต่างฮะแล้วก็เห็นจุดสีขาวๆเต็มไปหมดเลยครับผม Specks of light. จุดขาวๆนั่นเหรอ I'm in a spaceship. ฉันอยู่ในยานอวกาศ Where the hell is he taking me? แล้วฉันนี่กำลังไปไหนเนี่ย Amicus is over to my right side, messing with what I can only describe as a large espresso machine growing out of the side of the spaceship. Last Espresso Machine ยังหมากินเอสเปรสโซ่ด้วยเอาอามิคัสเนี่ยอยู่ด้านขวาของฉันฮะค่อยๆพาฉันไปแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับไอ้เครื่องกาแฟขนาดใหญ่ฮะ He's holding a cup under a nozzle, ducking down a little to stare at the opening. He so up a cup under a nozzle โอเคก็ถือกาแฟแล้วก็จับเหมือนแบบกำลัง He ทำ notices ของอะไร me ให้กิน looking. ฮะเขารู้ว่าฉันกำลังมองอยู่ Amicus, takes a while to warm up. I have to warn you that it's not very good, but it's probably better than most of what you eat on your planet, I mean. On your moon เนอะทำไมมันเรียกว่า moon เพราะว่าหมามันมองภาพเป็นขาวดำปะมันก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็น earth อันไหนเป็น moon เนาะแต่ตอนแรกที่ยานมันมาจอดที่อิตาลีมันก็บอกอยู่ว่ามันเป็น earth นี่ใช่ไหมงงมันใช้เวลาสักพักในการวอร์มนะครับผมแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็อร่อยกว่าที่แกได้กินตอนที่อยู่บนดวงจันทร์หมายถึงว่าอยู่บนดาวนั่นน่ะ Just as he's talking, a very thick globule of brown sludge shoots out of the nozzle, half of it missing the cup. แสดงว่ามันจำไม่ได้ฮะว่าดาวที่เราอยู่คือเอิร์ธคือโลกฮะมันจำว่าเป็นดวงจันทร์มาตลอดโอเคนี่ก็ทำแล้วก็มีอะไรออกมาจากไอ้ท่อนั้น Damn it. ชิบหายแล้ว The wolf hastily moves the cup to catch the rest of it while reaching over with his other paw to snatch up a rag from a hook on the side of the machine. เขารีบไปจับแก้วฮะก่อนที่จะใช้มือด้านหนึ่งไปจับเอาพรมบ่ Amicus, sorry, this thing is near broken. Do you want to sit down? รู้สึกว่าขอโทษนะรู้สึกว่าไอ้เครื่องนี้มันจะใกล้สักหน่อยไหม He nods his head over at one of the two seats in front of the windows. เขาเนี่ยพยักหน้าไปทางเก้าอี้ที่อยู่ข้างหน้าทั้งสองตัวฮะ Amicus, just, don't touch any of the bright lights, okay? แล้วก็อย่าไปซนกดปุ่มอะไรเขาล่ะ I make my way over to the front of the deck, still waiting to wake up.
check my way โอเคแล้วก็เราก็ค่อยๆเดินไปฮะแล้วก็รอว่าจะตื่นเมื่อไหร่ I stand beside the seat, reaching out to touch the soft red bristles of the helmet and the wings on the sides. I stand beside the seat ฉันยืนอยู่ข้างๆที่นั่งฮะtouch soft red bristle of the helmet and the wing on the side อ๋อมันคือตรงนี้ใช่ไหมฉันยืนอยู่ข้างๆเก้าอี้ครับก่อนที่จะค่อยๆจับไปตามขนสีแดงฮะ I stand beside the seat. This only enforces the feeling that I'm hallucinating or dreaming. อันนี้เนี่ยมันทำให้ฉันยิ่งมั่นใจว่าฉันเนี่ยกำลังไม่เพ้อก็ฝันอยู่ครับ There's a strange Roman influence to Amicus and the ship, one that's almost cartoonish. แล้วมันก็เป็นเรื่องที่แปลกที่ของโรมันเนี่ยจะ influence ฮะก็คือแบบเป็นยังไงเดี๋ยวเขาเรียกว่านำหรอแบบ influence อะเรียกว่ายังไงดีวะก็คือทำให้ก็คือทำให้อามิคัสเนี่ยชอบโรมันเนี่ยถ้าเกิดจะแปลกันง่ายๆฮะแล้วก็เอามาประดับยานทำให้มันดูเหมือนการ์ตูนครับ Has my obsession over Rome gone too far? หรือว่าการที่ฉันชอบโรมมันไปไกล I can just imagine myself in some Italian hospital right now, babbling about Roman wolf aliens. หรือว่าฉันอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ฉันก็กำลังเพ้อเกี่ยวกับหมาป่าแล้วก็ยานอวกาศกับ Amicus, go on and sit. มาเลยมานั่งลง Amicus plants himself heavily in the seat next to mine, holding 2 cups of what looks like brown sludge. Amicus ก็มาถึงฮะแล้วก็นั่งข้างๆฉันในมือเนี่ยถือแก้วที่เต็มไปด้วยbrown sludge ก็คือแบบคล้ายๆแบบสีน้ำตาลข้นๆอ่ะ He holds one out to me. เขายื่นแก้วหนึ่งมาให้ฉัน I take it gingerly before sitting down. ฉันเอาแก้วฉันถือแก้วไปนั้นก่อนที่จะค่อยๆนั่งลง Looking into the cup, the food has the consistency and look of half-melted chocolate ice cream. half melted ice cream อาหารในแก้วนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเหมือนไอติมช็อกโกแลตที่ละลายไปครึ่งหนึ่งนะ Except it's warm and smells like dirt, like literal mud. except it's warm and smell like dirt ยกเว้นแต่ว่ากลิ่นมันคล้ายๆที่ดินหรือไม่ก็โคลนเนี่ย I scrunch my nose up at it, which Amicus notices. ฉันค่อยๆstretch my nose แบบว่าถูจมูกฮะซึ่งอามิคัสเนี่ยก็รู้ Amicus, haha. Yeah, it's not the best. I actually had some good food that I brought along with me, but I ate it all before I got here. ฉันว่าแล้วไงมันต้องไม่เป็นนายจะต้องไม่ชอบแน่เลยแต่ว่าสิ่งที่ไอของอร่อยเนี่ยพอดีฉันกินไปหมดแล้วก่อนที่ฉันจะมาถึงที่นี่ The wolf shrugs then settles excitedly into his seat. The wolf shrugs then settles excitedly to his seat หมาป่าค่อยๆลงไปนั่ง Amicus, so tell me about where you're from. What's life like on Earth? สรุปว่ามันก็รู้ว่าเรามาจากพระจันทร์แล้วทำไมมันพูดถึงมูนสรุปว่ามึงรู้ป่ะเนี่ยว่ากูมาจากไหนอย่างน้อยก็บอกให้ฉันฟังสิว่าชีวิตบนโลกเนี่ยเป็นยังไง John Cena, it's okay. โอเคได้ Amicus, okay, well, what's your occupation? โอเคอย่างนั้นเธอเนี่ยทำอาชีพอะไรล่ะ John Cena, I'm a student. ฉันเป็นนักเรียนนะ Amicus, oh, what discipline? แล้วทำอะไรล่ะ I try to adjust to the surreal feeling of talking to this wolf. ฉันค่อยๆปรับอารมณ์ว่ากำลังพูดอยู่กับหมาป่าฮะ John Cena, I don't know yet. I was looking into history, Greek and Roman studies.
ฉันไม่รู้สิก็ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกรีกโรมันนะ Amicus. อืม That seems confusing to him for some reason. ดูเหมือนว่าฉันจะทำให้เขางงงวยไปแล้วนะ Amicus, do you have an emperor? What's he like? เธอเธอมีกษัตริย์หรือเปล่าแล้วเขาหน้าตาเป็นยังไง I catch myself staring at his mouth again, at the weird way his mouth is unsynced with his words. อันซิงที่สุดนั่นไงฉันค่อยๆปรับตัวฮะไปกับการที่เขาพูดออกมาเนี่ยปากไม่ตรงกับเสียงครับผม John Cena, and no. no ไม่มีฮะ Amicus, then how? อ่ะไม่มีเหรอ I interrupt him. ฉันแทรกเขาค John รับผม Cena, why isn't your mouth matching up with the sounds you're making? ทำไมเสียงจากปากของเธอเนี่ยไม่ตรงกับปากที่เธอพูด Amicus, even with the spaceship and alien around me, it's the weird distortion of feeling like I'm watching a dubbed movie that has me most unsettled. ถึงแม้ว่าฉันจะอยู่ในยานอวกาศเนี่ยแต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นการพากย์เสียงจากหนังที่ไม่ตรงกัน Amicus, oh. โอ้ Amicus points a finger at me to a spot just above my left eye. อามิคัสเอานิ้วไปชี้ที่จุดที่อยู่ข้างที่ตาข้างซ้ายครับผม Amicus, I gave you a lingua. It helps you understand me. ฉันให้ลิงกัวกับเครื่องแปลภาษาฮะน่าจะแปลว่าประมาณนั้นฉันให้เครื่องแปลภาษากับเธอจะได้เนี่ยเข้าใจฉัน I stare at him, but he doesn't offer anything more. ฉันมองไปที่เขาแต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น John แล้ว Cena, how? แล้วหมายความยังไง Amicus, oh, well it, sort of attaches to the language center in the brain. มันก็เหมือนแบบเป็นจุดศูนย์รวมภาษานะที่ส่งตรงไปที่สมอง Amicus, it's very smart. It learns from the host brain and is able to interpret the 8 major galaxias languages for them. มันเยี่ยมมากเลยนะมันเรียนมาจากมันเรียนรู้มาจากสมองของโฮสต์นะแล้วก็ทำให้เข้าใจถึงภาษา8ภาษาหลักที่ใช้กันในรอบกาแล็กซีด้วย John Cena, and how does it do that? แล้วมันทำอย่างนั้นได้ยังไงนะ Amicus, well, our brains are structured in similar ways, at least among sapiens, so it works almost universally. อย่างมันก็อย่างน้อยสมองของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันที่เหมือนกับพวกเซเปียนฮะมันก็เลยทำให้มัน Amicus, ใช้งานได้ทุกคน well, Amicus, honestly, it's parental tech, so I'm not fully sure of how it works. None of us do, but it does work. เอาเข้าจริงๆก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันทำงานยังไงแต่อย่างน้อยมันก็ใช้งานได้นะ Amicus continues to look at me, clearly concerned about something. อามิคัสมองไปที่ฉันดูเหมือนว่าเขาจะกังวลอะไรบางอย่าง But I'm concerned, too. แต่ฉันก็กังวลเหมือนกันนะ John Cena, how did you get it into my brain? แล้วเธอเอามันเข้ามาในหัวฉันได้ไงเนี่ย Amicus, Amicus, you know, you ask a lot of questions. รู้ไหมว่าเธอเนี่ยช่างถามได้เลยนะ I stare at him. ฉันมองไปที่เขา John Cena, well, this is all kind of new to me. Should I not be asking questions? ก็อันนี้มันเป็นเรื่องที่ฉันไม่รู้มาก่อนแหละหรือว่าฉันไม่ถามคำถามดีกว่า Amicus, it's fine. I've just never had a child ask me questions, really. Anyway, there's a device that inserts it. I was lucky to find one left over on the ship. ไม่เป็นไรหรอกแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเด็กคนไหนที่จะชอบถามฉันนะฉันไปเจออุปกรณ์ตัวนี้ชิ้นหนึ่งอยู่บนยานพอดี Inserts it? แล้วก็ใส่เข้าไปงั้นเหรอ I rub the spot between my eye and eye socket, the skin slightly tender. ฉันค่อยๆถูไปตามดวงเบ้าตาของฉัน Amicus, does it hurt? That should wear off in a few hours. เจ็บหรือเปล่ามันก็น่าจะหายเจ็บไปตั้งภายในไม่กี่ชั่วโมงนะ I stare at Amicus for a few moments, then down into my cup, feeling a bit sick. ฉันมองไปที่อามิคัสสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะก้มมองไปที่ถ้วยของฉันแล้วก็รู้สึกป่วยฮะ Staring at the brown mush isn't helping.
การมองไปที่ไอ้ก้อนน้ำตาลนั่นไม่ได้ช่วยเลย Amicus, need help with that? You can eat it like this. อยากจะให้ช่วยเลยไหมล่ะนี่วิธีกินอย่างนี้เลย He dips his muzzle down toward his own cup. He dips his muzzle down to his own cup เขาเอาปากจุ่มลงไปที่แก้วฮะ He sticks out a long, thick, pink tongue, pressing it into the sludge before cupping it and bringing it back up into his mouth. ก่อนที่เขาจะยืดดิ้นออกมาแล้วก็คล้ายๆแบบเหมือนหมาเลียน้ำมันก็กวักเข้ามาครับผม He pulls a bit of a face before smiling. เขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ยิ้มให้ Amicus, not terrible. ไม่แย่ใช่ไหมล่ะ Then he looks at me a bit closer. แล้วเขาก็มองไปที่ฉันใกล้ๆ Amicus, wait, you do have a tongue, right? เธอมีลิ้นใช่ไหมน่ะ I stare back at him for a moment before setting the cup to the side on the armrest. ฉันมองกลับไปที่เขาก่อนที่จะวางแก้วลงไปที่วางแขนด้านข้างฮะ John Cena, what are you doing? นายกำลังทำอะไรน่ะ Amicus, huh? John Cena, what is all this? Where are you taking me? แล้วพวกนี้หมายความว่าไงนายจะพาฉันมาทำไมเนี่ย At this point I'm starting to get over the shock. แล้วตอนนี้ฉันก็เริ่มที่จะหายช็อกแล้วครับ I'm ผม also starting to get annoyed at this alien's complete disregard for, basically everything to do with me. I'm also starting to get annoyed. ฉันรู้สึกรำคาญกับไอ้เต้าต่างดาวตัวนี้และเขาทุกๆอย่างที่เขากำลังทำกับฉัน John Cena, you kidnapped me, you left me in a closet, you're feeding me what looks like shit, and now you tell me you jabbed something into my brain. แต่แรกเลยเนี่ยแกเนี่ยรับพาตัวฉันมาแล้วก็จับฉันค้างไว้ในตู้เสื้อผ้าครับผมแล้วก็ให้ฉันกินอะไรบางอย่างที่คล้ายๆขี้เนี่ยแล้วก็เอาอะไรไม่รู้มายัดใส่สมองฉัน Amicus actually flinches at that. Amicus ก็ทำหน้าเหย่เก๋ครับผม Amicus, does it still hurt? I can give you a pain manager. มันยังเจ็บอยู่อีกเหรอเดี๋ยวฉันจะให้เธอใช้ไอ้เครื่องpain manager น่าจะเป็นเครื่องบรรเทาความเจ็บ John ปวด Cena, I don't really want anything from you. What is all of this? ฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอเลยแต่ว่าอันนี้มันอะไรกัน The เนี่ย wolf just stares at me, wide-eyed. ไอหมาป่าตัวนี้ก็จ้องมองกลับมาที่ฉันฮะแล้วก็เบิ่งตา It's like he didn't even consider me being capable of being upset. เหมือนกับว่าเขาจะไม่รู้มาก่อนว่าฉันเนี่ยสามารถเกลี้ยวกล่อมได้ครับผม Amicus, hey, it's okay. ไม่เป็นไรนะ John Cena, you kidnapped me. แกลักพาตัวฉันมาไม่ใช่เหรอ I feel myself getting more panicked, both from the realization of what's happened and what's currently happening. ฉันรู้สึกว่าแบบตกใจไปพร้อมๆกับรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรอบๆตัวฉัน Amicus, no. Well, I mean. ดูเหมือนว่าจะเริ่มที่จะรู้ตัวว่าอันนี้มันไม่ใช่ฝันแล้วฮะเพราะว่าตั้งแต่ต้นมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าคิดว่าทั้งหมดเป็นฝันมาตลอดฮะไม่ฉันหมายความว่า John Cena, you like tossed me or something. แกชอบล้อฉันเล่นใช่ไหม Amicus, what? อะไรนะ John Cena, you electrocuted me. แกช็อตฉันเหรอ electrocute Amicus, no. It's not electricity. ไม่อันนี้มันไม่ใช่ไฟฟ้า John Cena, that doesn't make it better. มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเลยนะ For a brief moment I think about overpowering this wolf, somehow turning the ship around if I can figure it out. ก่อนที่ฉันจะรู้ว่าจะชนะไอหมาป่าตัวนี้ยังไงเนี่ยอย่างน้อยฉันก็รู้ว่าจะหมุนเทิร์นราวแบบประคับตีลังกาไอยานตัวนี้ยังไง Computer, sensing hostile intent. Proceed with caution, Amicus. ได้สัญญาณ hostile ครับผมเหมือนแบบศัตรูอะไรพวกนี้ครับผมให้ระวังตัวด้วยAmicus Amicus doesn't say anything and I see him gripping into his cup tightly.
อามิคัสไม่ได้พูดอะไรแต่เห็นได้ชัดว่าเขาเนี่ยกำแก้วแน่นขึ้น I get the odd feeling that he didn't expect me to point these things out to him. ฉันฉันว่าอามิคัสเนี่ยไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน Did he think that I was that unintelligent? เขาคิดว่าฉันเป็นพวกเอ่อ unintelligent ก็คือแบบพวกแบบสิ่งมีชีวิตที่ไม่ชาญฉลาด I can tell he's calculating something in his head right now, and that makes me nervous. ฉันรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่แล้วมันทำให้ฉันเครียด Maybe I should have just played dumb. หรือว่าจริงๆแล้วฉันควรที่จะแกล้งโง่ดี We stare at each other for a long while until Amicus's steely gaze forces me to look away. พวกเราเนี่ยมองหน้ากันสักพักก่อนที่อามิคัสเนี่ยทำให้ฉันต้องมองไปที่อื่น I choose to glance up at the ceiling, deciding to change the subject and give myself some time to just think. ฉันเนี่ยมองขึ้นไปที่เพดานฮะก่อนที่จะเปลี่ยนเรื่องคุยเพื่อที่จะทำให้ฉันเนี่ยมีเวลาที่จะคิดถึงเรื่องอื่น John Cena, what is that thing? อันนั้นคืออะไรนะ Amicus clears his throat. อามิคัสกระแอมครับผม Amicus, what? อะไรนะ John Cena, that voice. เสียงนั้นน่ะ I nod up at the ceiling, in the vague direction where I heard the sound come from. ฉันมองไปรอบๆเพดานครับไปตามทางเสียงที่ฉันได้ยิน The thing that can apparently sense my hostile intents. และนั่นก็ได้รังสีอาฆาตออกมาจากฉัน Amicus, oh. โอ้ Amicus looks up at the ceiling too. อามิคัสมองขึ้นไปที่เพดานเหมือนกันฮะ Amicus, that's Computatrum, or Commander, he's pretty annoying, aren't you calm? นั่นคือคอมพิวเตอรัมหรือว่าคอมมันน่ารำคาญนิดหน่อยใช่ไหมล่ะคอม Computer, I can provide diagnostics on the ship, on the mood and competence of crewmates, on. ฉันสามารถที่จะวิเคราะห์ยานแล้วก็พวกมูดนะฮะต่างๆของลูกเรือได้ครับผม Amicus, thank you, Commander. Anyway, he's not actually a sapient. He's a program that can process language and spit out information stored in his database. โอเคขอบใจมากคอมแต่อย่างน้อยเนี่ยมันไม่ใช่พวกเซเปียนฮะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับผมมันสามารถพูดภาษาที่ระบุเข้าไปในระบบครับผม Amicus pauses. อามิคัสหยุดสักแป๊บนึง Amicus, ครับ I'm sorry, you probably don't understand what I'm talking about. อ๋อขอโทษด้วยอย่างเธอคงไม่เข้าใจว่าฉันกำลังพูดอะไรสินะ John Cena, I think I do. Artificial intelligence, maybe. ฉันคิดว่าฉันรู้นะมันคือ artificial intelligence ใช่ไหมล่ะก็คือตัว AI ครับ I ผม reach instinctively for the pocket of my jeans, but I remember that I left my phone on the bedside table. ฉันล้วงกระเป๋าเพื่อหามือถือฮะแต่เพิ่งนึกออกว่าเอามือถือเนี่ยวางไว้ที่ข้างเตียงครับผม Amicus's eyes widen once again, and again I wonder if I should be keeping my mouth shut. อามิคัสเนี่ยตาเบิ่งกว้างอีกครั้งนะฮะก็เลยทำให้ฉันกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งนะว่าควรที่จะหุบปากดีหรือเปล่า Revealing how much I know seems to be some sort of trigger for him. Revealing how much I know seems to be some sort of trigger to him ดูเหมือนว่าฉันจะพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาฉุดคิดขึ้นมาได้ครับผม Amicus, so, have you been in space before? แล้วเคยมาที่อวกาศหรือเปล่า John Cena, no. ไม่เคยนะ I look out the window, staring at the stars. ฉันมองไปนอกหน้าต่างแล้วมองไปที่ดาว Amicus, okay, have your people ever been to space? แล้วมนุษย์เคยมาอวกาศหรือเปล่า John Cena, no, we haven't. พวกเราไม่เคยออกมานอกอวกาศ Amicus, do you know what atoms are? Nuclear energy, maybe. แล้วรู้เปล่าว่าอะตอมหรือว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยคืออะไร John Cena, no. ไม่เคยเดี๋ยวนะนี่มันมายุคไหนวะน่าจะเป็นยุคโรมแล้วยุคโรมยุคเก่ามันมีเด็กแลกเปลี่ยนแล้ววะมันต้องตั้งแต่ยุคไหนวะยุคก่อนยุคที่มีคลับแต่ไม่เคยไปอวกาศไม่เคยมีพลังงานนิวเคลียร์แต่มี AI ไอ้เหี้ยมึงอยู่ยุคไหนวะเนี่ยโอ้ Computer,
Based on nexus analysis on Earth, these statements appear to be misleading, amicus. เอ่อจากฐานข้อมูลบนบนโลกรู้สึกว่าคำพูดเมื่อกี้เนี่ยมันจะผิดไปหน่อยนะ because แสดงว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจับว่าที่เราพูดจะโกหกครับผ I ม glance at the ceiling again, realizing now that I've got a constant spy above me. ฉันมองขึ้นไปที่เพดานอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็รู้ว่ามีใครนี่พยายามสปายฉันตลอดเว I ลา look back at amicus and we stare at each other in silence for a long moment. แล้วฉันก็มองกลับไปที่อเมริคัสสักพักใหญ่ๆครับผม Then I realize how absurd all of this is. แล้วฉันก็เพิ่งรู้ว่าทั้งหมดนี้มันทำให้ทุกอย่างเนี่ย John Cena, what do you want with me? แล้วแกต้องการอะไรกับฉันนะ Amicus looks away, seeming to think. อเมริคัสมองออกไปข้างนอกฮะเหมือนแบบกำลังคิดอะไรอยู่ Amicus, well, it's part of a program on my planet to introduce new aliens to the galaxias. มันเป็นโปรแกรมหนึ่งน่ะบนดาวของฉันที่จะต้องหาเอเลี่ยนตัวใหม่ไปแนะนำให้กับ Galaxies น่ะ John Cena, what is that? อะไรนะ Amicus, it's the greater galactic civilization, John Cena. It's a gradual strategy to slowly introduce Earth to the idea of other sapiens. มันเป็นโปรแกรมที่แนะนำcivilization ฮะก็คือแบบมนุษย์ต่อ civilization ให้กับชาวจักรวาลให้รู้จักนะฮะก็คือว่ารอบนี้เนี่ยก็คือนำมนุษย์โลกเนี่ยไปแนะนำตัวนะครับผมให้กับชาวเซเปียนพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคนอื่นในรู้จักครับ John Cena, oh, is this happening to other humans? แล้วอันนี้ก็เหมือนกับพวกมนุษย์คนอื่นๆอีกหรือเปล่านะ Amicus, yes. ใช่แส I ดงว่า contemplate this for a moment. มีคนที่ถูกลักพาตัวไปคล้ายๆเราอีกใช่ไหมเนี่ย John Cena, and, when you're done showing me you'll take me back. แล้วถ้าเกิดเธอเอาฉันไปแสดงเสร็จแล้วเธอจะนำฉันมาส่งที่เดิมใช่ไหม There's a momentary pause that I don't like very much. รู้สึกว่าทุกอย่างจะเงียบหยุดไปสักพักและฉันก็ไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลย Amicus, yes. ใช่ I imagine that I'd hear these statements appear to be misleading from Com right now, if he were on my side. ฉันหวังว่าไอตัวคอมเนี่ยจะขึ้นมาเตือนนะว่าข้อมูลอันนี้เนี่ยมันผิดครับผมหวังว่าคอมจะอยู่ข้างเราเหมือนกันนะก็คือพูดง่ายๆคือกลัวว่าไอ้นี่มันจะไม่พาเรากลับมาที่ดาวครับผมขอบคุณนะสมาชิกใหม่นะครับผมคุณมารินดาครับผมยินดีต้อนรับสู่ชาวปุกปุยครับ I look into my cup of brown sludge again. ฉันก้มมองลงไปที่ไอ้ก้อนน้ำตาลอีกรอบหนึ่ง John Cena, จะเรียกว่าก้อนได้ไหมเนี่ย to be honest, I'm not all that interested. เมือกเหรอ So could you just take me back, now? จะพูดจริงๆนะฉันไม่อยากจะสนใจอันนี้เลยนายช่วยพาฉันกลับไปหน่อยได้ไหมอะ Amicus stares at me. อเมริคัสมองไปที่ฉัน John Cena, I've got school and a family. They don't know where I am right now. ฉันมีโรงเรียนที่จะต้องไปแล้วก็มีครอบครัวแล้วตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยฉันอยู่ที่ไหน Amicus, WHI, I mean, don't you want to see the galaxy? I really think that it would be amazing for someone like you that hasn't seen it before. เธอไม่ชอบที่จะเห็นกาแล็กซี่เหรอฉันนึกว่ามันจะเป็นการดีไซน์ที่พาคนที่ไม่เคยเห็นกาแล็กซี่มาก่อนมาด้วยนะ The wolf starts fidgeting with his paws, not looking at me, choosing to stare out the windows. เจ้าหมอป่าตัวนั้นเนี่ยชี้ออกไปที่นอกหน้าต่างแล้วก็มองกลับมาที่ฉัน He นะ isn't wrong. เขาก็ไม่ได้ผิดหรอก It would be pretty cool to see the galaxy, but not with someone like him who kidnapped me, taking me somewhere for a reason that he isn't telling me. มันก็จะดีกว่าถ้าเกิดได้มากับใครที่ไม่ใช่มาจะลักพาตัวฉันแล้วก็
ไม่บอกว่าจะพาฉันไปไหน John Cena, no, no, I actually want to go home right now. ไม่ฉันเนี่ยอยากจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย Amicus stares at me for a full 10 seconds before looking away. อามิคัสจ้องมองมาที่ฉันกว่า10 วินาทีทำไมอันนี้ไม่ต้อง10 วิด้วยก่อนที่จะมองไปที่อื่นฮะ Amicus, how about we wait until we get to my home, then we can discuss it. ทำไมจะไม่รอฉันจนกลับไปที่บ้านของฉันแล้วก็ค่อยคุยกันเรื่องนี้ล่ะ John Cena, no. Take me back. ไม่แน่นอนพาฉันกลับไปเดี๋ยวนี้ I feel my heart hammering in my chest as I start to realize that this alien is definitely not going to take me back. ฉันรู้สึกว่าใจไปหยกตกลงไปที่ตะตุ่มเลยฮะเมื่อรู้ว่าไอ้ต่างดาวสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยจะไม่พาฉันกลับไปที่บ้าน I stand up and Amicus flinches and brings his paws up to his chest, as if I'm going to attack him. ฉันยืนขึ้นอย่างรวดเร็วฮะก็เลยทำให้ไอตัวอามิคัสเนี่ยตกใจแล้วก็เอามือไปที่เอามือไปกันไว้ที่หน้าอกฮะเหมือนแบบว่าเตรียมตั้งรับในการโจมตีนะฮะ We stay like that for a moment. เราอยู่แบบนั้นสักพักหนึ่ง I'm breathing hard, staring down at the wolf while Amicus stares back up at me, wide-eyed. ฉันหายใจแรงมากครับผมแล้วก็จ้องไปที่เจ้าหมาป่าตัวนั้นแล้วหมาป่าตัวนั้นก็จ้องกลับมาที่ฉันนะฮะตาบึ่งกว้างเลยครับผม Amicus lets out a big sigh, looking back out the window. และในที่สุดอามิคัสครับก็มองออกไปที่หน้าต่าง Amicus, okay, I'm going to take you back. I'm sorry. โอเคเดี๋ยวฉันจะพากลับไปส่งนะฉันขอโทษที I watch him for a moment, looking for signs of sincerity, but he still won't look at me. ฉันมองไปที่เขาครับเพื่อมองหาความเขาเรียกว่าอะไรแบบความเต็มใจฮะแต่ก็เขาก็ไม่มองกลับมาที่ฉันฮะ John Cena, really? จริงเหรอ Amicus, yes, but it's complicated. We're, on a trajectory for Adestra. It'll take time for us to turn around. ใช่แต่มันก็ยากหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปที่อเดสตรามันจะยากถ้าเกิดเราจะต้องกลับยานนะ I keep watching him, not sure what to do. ฉันมองไปที่เขาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงต่อ I feel like he's lying, but if he is, there's really nothing I can do about it. ฉันรู้สึกว่าเหมือนเขาจะโกหกนะแต่ก็but if he แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วก็คือไม่รู้คือแบบไม่รู้จะแก้ไขยังไงอะถ้าเกิดมันเป็นความจริงอะนะ I'm stuck here with him, probably millions of miles from Earth, with no way of knowing how to get back. ถ้าไม่อย่างนั้นฉันก็ติดอยู่กับเขาเนี่ยเป็น100 ล้านปีแสงห่างจากโลกแล้วก็ไม่มีวันที่จะได้กลับ So I just stand there, arms folded tightly against my chest, staring out the window, too. ฉันก็เลยยืนกอดอกฮะแล้วก็มองไปที่หน้าต่างเหมือนกัน That's when I see a star brighter than all of the others, almost too bright to look at. แล้วฉันก็ได้เห็นดวงดาวที่แสงสว่างกว่าคนอื่น John Cena, is that the sun? นั่นพระอาทิตย์หรือเปล่า Amicus, the what? อะไรนะ John Cena, is that my star? My planet's star. นั่นใช่ดาวของฉันหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ Amicus squints in the direction I'm looking in. อามิคัสมองไปที่ทางที่ฉันชี้ไปฮะ Amicus, oh, yeah, that's your star. I can't remember the name we have for it. It's a bunch of numbers. ใช่ดาวตรงนั้นแหละแต่ฉันจำชื่อมันไม่ได้เพราะว่าตัวเลขมันเยอะมาก John Cena, how far away are we? เราอยู่ไกลประมาณเท่าไหร่นะ Amicus, not far. We could get back there in no time. ไม่ไกลหรอกเดี๋ยวก็ถึง Amicus stands up next to me, seeming to stretch. อามิคัสยืนข้างๆฉันแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยืดเส้นยืดสายฮะ John Cena, so, are we going back? แล้วเราจะกลับกันหรือเปล่า Amicus, yeah,
just gotta do it in a way that doesn't waste too much energy. I still have to get back to Adastra after all. โอเคมันก็มีวิธีที่จะทำให้ไม่สูญเสียพลังงานนะเพราะว่ายังไงเดี๋ยวฉันก็ต้องกลับไปที่อเดสตราเหมือนกันก็คือว่าง่ายๆคือมันก็ต้องตียานย้อนกลับไปที่โลกฮะและในขณะที่ก็ต้องตียานกลับไปที่อเดสตราอีกทีหนึ่งครับเหมือนแบบว่ามันจะต้องมือแบบแม่งหลายรอบอะก็คือว่ารอบแรกก็คือจากบ้านมันใช่ไหมจากอเดสตรากลับมาที่โลกแล้วก็จากโลกเนี่ยกลับไปที่อเดสตราแต่ว่าสมมุติว่าเดินทางอยู่ประมาณครึ่งทางแล้วมันก็ต้องกลับไปที่โลกมาถึงโลกมันก็ต้องเอากลับไปที่อเดสตราอีกรอบหนึ่งมันมีโอกาสที่พลังงานจะไม่พอ I stare in the direction of the sun again, my gaze slightly averted from the piercing dot. ฉันมองไปที่พระอาทิตย์ดวงนั้นฮะซึ่งเห็นคล้ายๆแบบเป็นแสงสว่าง How long has it been since I was kidnapped? ฉันถูกลักพาตัวมานานแค่ไหนแล้ว I wonder if my friends have alerted the school, or even the authorities. ฉันหวังว่าฉันไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะแจ้งตำรวจกันหรือยังนะ How am I going to explain this? ฉันจะอธิบายคนอื่นว่ายังไงดีนะ There's a movement to my right and just as I'm turning to look, something cold presses into the side of my neck. มีอะไรบางอย่างครับผมขยับอยู่ที่ด้านขวาของฉันอยู่ที่ตรงคอฮะรู้สึกเย็นๆครับผม A familiar sensation of my muscles tightening up makes me slam back into the seat. แล้วความรู้สึกนี้ทำให้ฉันต้องลงไปนั่งอีกครั้งหนึ่ง At the same time my mind seems to wipe clean, empty. แล้วก็ทำให้สติทุกอย่างเนี่ยหายไปหมดครับผม Suddenly I'm surrounded by soft and warm gray fur. และอยู่ดีๆฉันก็อยู่คุมไปด้วยขนสีเทาครับผม I feel like a limp blanket as I'm flopped around, my muscles like jelly. ฉันรู้สึกเหมือนผ้าห่มนะฮะกล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนเยลลี่น่าจะถูกฉีดยาลงไปที่คอ It's not a bad feeling, in fact I kind of feel great. มันไม่ได้รู้สึกแย่เลยนะแต่ว่ารู้สึกดีไป I would smile if my facial muscles were working. I would smile if my facial muscle were working ฉันอาจจะยิ้มก็ได้นะถ้าเกิดแบบว่ากล้ามเนื้อใบหน้ามันทำงาน I'm laid on the ground and then my arms are pushed behind me. ฉันลงไปกองอยู่ที่พื้นแล้วก็แขนเนี่ยก็คืออยู่ข้างๆ Something ตัว starts นะ to wind around my wrists. มีอะไรบางอย่างอยู่รอบๆเอวฉันครับผม Computer, still detecting consciousness from the human. Insufficient charge used. ตรวจพบการมีสติของมนุษย์คนนี้ครับผมใช้ insufficient charge ก็คือว่าแบบว่าใช้ยาได้ไม่เต็มฮะก็คือแบบอาจจะโดสไม่ถึงโดสขาดอะไรเงี้ย I used it on the lowest setting. I think I hit him with too much last time. Looks like he's mostly out anyway, though. ฉันใช้เซตติ้งที่น้อยกว่าเขาก่อนนะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยใช้เยอะไปหน่อยอย่างน้อยก็น่าจะดีต่อเขานะ I hear ragged breathing in my ear as my arms are jerked around. ฉันได้ยินเสียงบางอย่างเข้ามาในหูฉันแล้วก็มีบางอย่างที่ขยับไปมา Amicus, damn it. He's more sapient than any child I've known. อันนี้มันเหมือนลิงกว่าตัวอื่นที่ฉันรู้จักมาเลยเนี่ย Sensing distress. Would you like a stress tablet, Amicus? ตรวจจับพบความเครียดอยากจะได้ยาแก้เครียดหน่อยไหม Amicus? Maybe even as intelligent as a wolf. Well, almost. If they've been to space then they're far past level 5. มันอาจจะมีความฉลาดเทียบเท่าหมาป่าก็ได้นะฮะที่จะit's been to space then far ถ้าเกิดพวกมันเนี่ยเคยออกมานอกอวกาศก็น่าจะเกินระดับ5นะ I try to open my eyes but the eyelids are too heavy to lift. ฉันพยายามที่จะเบิ่งตาฮะเปิดตาแต่ว่าเปลือกตาเนี่ยหนักมาก Amicus, maybe level 10? อาจจะเลเวล10ก็ได้นะ My เนี่ย brain isn't really working either. สมอง
เริ่มไม่ทำงาน I แล้วครับ can't seem to focus. ฉันตั้งสติไม่ได้แล้ว Padded footsteps move around my head. เสียงเท้าเนี่ยดังไปทั่วหัวของฉัน Then I hear what sounds like an alarm, followed by something I can't really explain. แล้วฉันก็ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนฮะที่ฉันไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง My ดี mind startles as that deep voice starts up again. แล้วฉันก็ได้ยินเสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง Amicus, what do I do now? I've messed this up about as badly as I could have. จะทำยังไงดีนะเนี่ยนะฉันทำไอ้เรื่องยุ่งยากอันนี้เกินกว่าที่จะเคยทำมาก่อน Amicus, solutions, calm. ขอคำตอบเลยคอม Computer, solutions, consider returning the human back to Earth. If no evidence is left behind, it is unlikely his statements would be believed. If no evidence is left behind it is unlikely อ๋อโอเคก็คือเอาไอ้มนุษย์เนี่ยกลับไปที่โลกถ้าเกิดไม่เหลือหลักฐานอะไรก็ไม่มีอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วง Amicus, too late for that since I just activated the stretch drive. อ๋อก็น่าจะสายไปแล้วแหละเพราะว่าฉันเพิ่งใช้ stretch drive เอง Computer, yes, that was inadvisable. อ๋อใช่อันนั้นก็ไม่แนะนำนะ Amicus, yeah, well, I don't know how advanced his species is. If he was being misleading, then that means they're spacefaring. They could have patrols in their star system. ถ้ามันเป็นถ้าการวิวัฒนาการของเขาเป็นขั้นสูงแล้วก็มันอาจจะทำให้เขาเอ่อเกิดการเข้าใจผิดเกี่ยวกับ star systems เกี่ยวกับสุริยะจักรวาลก็ได้นะ Amicus, I wanted to get out as soon as possible. You know you could have offered the solution before I did that. I wanted to แต่จริงๆเนี่ยฉันอยากจะได้คำตอบทันทีนะก่อนที่ฉันจะทำอะไรเนี่ย Computer, you've set me to minimal interruptions. ก็เธอตั้งฉันไว้ว่าไม่ให้ขัดอะไรมากไม่ใช่เหรอ Amicus, next solution. แล้วโซลูชันต่อไปล่ะ Computer, consider termination of the human and incineration of the remains through the radiation of the stretch drive. อีกอันหนึ่งก็คือเผามันทิ้งไปเลยครับพร้อมกับตัว stretch drive Amicus, at a pole. No. Next solution. ไม่โซลูชันต่อไป Computer, consider taking the human to Audastra and use him as your pet as you originally planned. use as your pet as your original plan หรอพาไอ้มนุษย์เนี่ยกลับไปแล้วก็ให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนตามที่เธอคิดไว้ตั้งแต่ต้น Computer, from there you may pass him off as less sapient. It is unlikely you will be questioned. มันต้องแต่แผนนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงรุ่นน้นนมที่น้อยกว่านั้นไม่งั้นอย่าถูกถามเยอะแน่ Amicus, I don't know. He already despises me and after what I just did. You already despise me ฉันไม่รู้แหละก็จะที่ผ่านๆมาดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบในสิ่งที่ฉันทำไปนะ Computer, Amicus, alternative solutions point to a higher likelihood that the monitors will be alerted to your actions. Monitor will alert to your action Amicus ตัวเลือกพวกนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้มีการเตือนขึ้นมาจากจอหรอแต่ Monitor มันเป็นตัวใหญ่น่าจะเป็นคนคุมแน่เลยฮะ Look like that monitors will be alert ก็คือว่าอาจจะถูกจับตามองครับผม Computer, proceed with caution. โปรดระมัดระวัง Amicus, calm. Please wipe the last 10 minutes of conversation, then go into sleep mode until I wake you. I need to think. โอเคคอมลบบันทึก10 นาทีที่เราได้คุยกันฮะแล้วก็ไปที่ sleep mode แล้วฉันจะปลุกเธอตอนที่ฉันคิดเสร็จแล้ว Computer, wiping memory. Entering sleep mode. ลบความทรงจำกลับสู่โหมด sleep A few more moments of silence go by and I feel a wave of fatigue. ทุกอย่างอยู่ในความสงบครับผม
นะฮะ I start to fall asleep. และฉันก็รู้สึกง่วงครับ The ผม padded footsteps move closer to me and I feel a presence looming. เพโตฉันได้ยินเสียงคนที่เดินไปมาครับก่อนที่จะลูมมิ่งมีปฏิกิริยาอย่างอื่นโอ้ย Then something heavy and soft rests on my forearm. แล้วก็เกิดมี something heavy มีอะไรหนักๆอ่อนๆฮะอยู่รอบๆforearm น่าจะอยู่ต้นแขนเหรอ Amicus, I'm sorry, this was a mistake. ฉันขอโทษอันนี้มันคือความผิดพลาดอะไรมันจะเผาแล้วเหรอ Then I'm dragged for a short while before I come to rest on something shaggy and soft. แล้วฉันก็ถูกลากไปอยู่ในตรงที่อะไรสักอย่างที่นุ่มๆ Then นะ silence. แล้วก็เกิดความเงียบ Then sleep. และหลับลง I float in a void of nothingness. ฉันลอยคว้างอยู่ในความว่างเปล่า Not even blackness, nothingness. ไม่ใช่ความมืดไม่มีอะไร The feeling of having no sense of self, the boundaries of my being having no boundaries. The feeling ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น It makes me panic. มันทำให้ฉันตกใจ I'm still here, but nothing else exists. ฉันมีชีวิตอยู่แต่ก็ไม่เห็นอะไร Am I all there is? ฉันจบชีวิตลงแล้วเหรอ I feel the borders of my sanity start to bend and break. ฉันรู้สึกสติสตังค์เริ่มแตก It พร่าน only lasts a moment before something massive and all-encompassing grabs hold of me. The only last moment before something massive and all compensating grab สิ่งสุดท้ายที่ฉันจำได้ก็คือมีอะไรบางอย่างเนี่ยจับฉันครับผม Instantly I'm comforted, calmed by a sense of complete security. และในที่สุดฉันก็รู้สึกว่ารู้สึกปลอดภัยฮะรู้สึกปลอดภัย sense of complete security All is as it should be. all it is as it should อะไรเกิดขึ้นก็ต้องเกิดฮะ all it as it should be ยังอยู่บนยาน I crack my eyes open to a gray ceiling, the familiar hum of the ship in my ears. ฉันลืมตาขึ้นเห็นเพดานสีน้ำตาลแล้วก็เสียงเครื่องยนต์ที่เคยได้ยินมาก่อนครับผมก็คือยังอยู่บนยาน My back aches as I feel my hands bunched up underneath me, making me arch uncomfortably. หลังก็ปวดไปหมดครับผมแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย The ตัว numbness isn't there like last time. อาการช้าก็เหมือนเขาก่อน Instead, it ฮะ just feels like I woke up from a deep sleep. มันเหมือนกับฉันเพิ่งตื่นมาจากการหลับอันยาวนานฮะ I can tell I'm back in the utility closet laying on the shag rug, but the door is open, allowing me to actually see. I can't tell my back isโอเคดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนกับคราวก่อนที่ตื่นขึ้นมาแล้วอยู่ในตู้เสื้อผ้า Slowly, I turn my head just a bit and I'm able to vaguely make out the small deck that I'd just been in. ฉันค่อยๆมองไปรอบๆครับเผื่อว่าจะเจออะไรบาง I อย่าง see Amicus to the far right, both his paws resting on the counter with the food dispenser, looking down at a panel. ฉันเห็นอาบิคัสฮะอยู่ไกลๆกำลังอยู่กับเครื่องทำอาหารครับผม He's got his back to me at an angle, one foot crossed behind the other, his tail swishing back and forth while he mumbles to himself. เขายืนไขว้ขาฮะแล้วก็หางแกว่งไปมาครับผม As slowly as I can, I turn over onto my side, trying not to let out a groan of relief as my back and hands are relieved of pressure. ฉันค่อยๆขยับตัวลงฮะจะได้รู้สึกสบายตัวครับผม I grimace through the pain of having blood rush back into my fingers. ฉันรู้สึกว่าเลือดเนี่ยได้พุ่งกลับเข้ามาที่ปลายนิ้วฮะ That's when I realize that my hands are tied at the wrists behind my back with a cord of some kind. แล้วในที่สุดฉันก็ได้รู้สักทีนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันถูก
เหมือนกับสายไฟอะไรสักอย่างหนึ่งมัดไว้อยู่ที่มัดมือไว้ที่ข้างหลังครับผม The ends of it dangle through my fingers and it feels smooth and metallic. มันที่ถูกรัดไว้ฮะมันเหมือนคล้ายๆเหล็กอะไรสักอย่างหนึ่งเรียบๆครับ Some slow movements with my hands tells me immediately that they haven't been tied well. เอ่อการที่ฉันลองขยับไปเนี่ยทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกมัดไว้อย่างหลวมๆเท่านั้นเองครับผม My left hand is fairly secure, but the loop around my right is loose. เอ่อที่มัดไว้ตรงมือข้างซ้ายฮะมัดไว้อย่างดีแต่ตรงมือข้างขวาเนี่ยมันหลวมๆหน่อยครับ I get the feeling that if I pull hard enough, I might be able to slip it. ถ้าเกิดฉันออกแรงอีกสักหน่อยฉันก็น่าจะหลุดออกมาได้ And just like that it comes out. และมันก็หลุดออกมา My อย่างนั้นเลยครับ shoulder ผม jerks when I do it and I freeze, waiting to see if Amicus might notice. ฉันขยับไหล่นิดหน่อยฮะเพื่อที่จะไม่ให้เป็นที่สงสัยตกไปที่สงสัยเผื่อว่าอาร์มิคัสจะรู้ตัวครับ He ผม goes on staring down at the panel, leaning forward to rest his chin on a fist. เขามองไปที่แผงควบคุมฮะแล้วก็เอามือจับคาง Amicus, Cassius is probably going to figure it out right away. I know it. แคชเชียสต้องรู้แน่ๆเลยฉันว่านะแคชเชียสน่าจะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่อยู่บนดาวฮะโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็น่าจะพักไว้ประมาณนี้ก่อนครับผมรู้สึกว่าถ้าให้เดานะก็คือตัวอาร์มิคัสเนี่ยกำลังพาเรากลับไปที่ดาวอดัสตราแน่นอนครับผมไม่ได้กลับไปที่โลกฮะแต่การที่เขามัดเราไว้อย่างหลวมๆมันคือความตั้งใจหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ที่แน่ๆคอมมันน่าจะหลับอยู่ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปครับถ้าเกิดอยากจะให้ทำซีรีส์อันนี้ต่อก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะฮะถ้าเกิดมีอะไรอยากจะคุยกันครับผมแต่ที่แน่ๆก็อาจจะแปลผิดแปลถูกนะฮะเพราะว่าบางศัพท์บางคำก็ไม่รู้ว่ามันจะแปลยังไงดีนะฮะก็คือพอเข้าใจแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนฮะเราติดสวัสดีกันทุกๆคนครับสวัสดี Amicus, ครับ Cash, save. Save slot Sunday, May 12. Save.